ตำหมกฮวงกินบ่ายครับว่าถ้าไม่กินข้าวเที่ยงเนี่ยบ่ายสามแล้วครับประตุ่มอุ่นเขาอยู่ครับมื้อนี้มาบ้านสวนนะครับบรรยากาศแรงนึกเอาล่ะครับเนี่ยหนาแรงเนาะหนาหนาวหนาวบ่หนาวถึงมาอาทิตย์นึงมึงยังได้ตุนใหม่ครับฤดูหนาวขี่ตัวครับหมดแล้วครับเบิ่งได้บ่นี่ประตุ่มสับหมกฮวงครับจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องหิวเขาร้ายบ่ายสามเราบ่ท่านกินเขาเที่ยงอยู่ตำมะคุ้งเนาะฟานโคโลเคเลครับตอนใหญ่ๆเห็นมันได้ยำบ่ายสามครับนี่เขาเที่ยงอุ่นเขาห่อนๆกินเนาะอุ่นเขาอุ่นข้าวเตาดีกว่าห่อนนี่สินี่พวกครับมันนี่เปลี่ยนสถานที่กินข้าวครับมันนี่บ้านสวนเนี่ยต้นไม้แห้งที่นี่อยู่ครับกินมะฮดต้นไม้อันนี้ก็คือเมนูที่เจ๊ต่อไปครับเมนูพิเศษปลาตุ่มตำมะฮุ่งนะจ๊ะใส่พริก3 หน่วยซะเนาะมันสิเผ็ดเอาแนวห้องกดมันก็โลกเล็กเลยเอา4 หน่วยซะเนาะ4 หน่วยเอาแนวห้องขาห้องคนได้บาทเอาแนวห้องกดคกนะยังบ่ดังตามไปเที่ยงกับบ่มีครับก็เป็นตะเพ็ดแต่เอาตักออกอีกจังหน่อยนะมันสิกินบ่ได้มันจะทำใส่ตักออกเอาถึงเจ้าพริกแห้งใส่น้ำได้พริกขั่วใส่น้ำพริกขวดมันสิหอมนะครับเนี่ยใส่จัก3 เม็ดสูตรน้องเลือบ่ตำละเอียดคักมันจะมันเผ็ดมะอึกปาดตึกลงไปเลยนี่ปาดตึกใส่ตำมะฮุ่งตึกคือมะเขือนี่แหละเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวอยู่เขือเทศใส่โอ้ยคือห่อนคือฝนสิตกเนาะเป็นเอาประกอบกันนี้เพิ่มความนัวโดยประกอบครับบ่กล้าใส่หลายอย่างมันสมน้ำสักเพียงนึงเนาะมันสิสมนี่แหละเนาะตัวใส่เอิกไปแล้วโอ้ตำมะเขือเทศให้มันออกน้ำหวานก่อนจังเขาจังคอยใส่น้ำปลาแดกเฮ็ดแล้วกันใส่น้ำปลาแดกกะเอาจ้ากะเอาปลาแดกปลากระดีต้มสุกหอมเดิมใส่ซ้ำนี่ล่ะจ้าน้ำปลาปลาแดกอีกสูตรนึงปรุงแม่ถ้าเฮ็ดตำส้มนี่ปลาตุ่มสิเอาน้ำปลาที่เพิ่นปรุงสำหรับตำมะฮุ่งใส่น้ำจักน้อยใส่ซ้ำย่างละนิดย่างละหน่อยตำมะฮุ่งขาดน้ำตาลหน่อยนึงครับสิฟัดแตกตำมาเลยเขียนใส่ตำซ้ำนี่แหละครับที่เหลือน่ะหลายคนเลยใส่มะนาวต้องขาดตำไม่กินแล้วก็เครื่องท่านได้กินข้าวเที่ยงมากินน้ำกันเด้อครับข้าวเที่ยงบ่ายสามชิมเบิ้งแบบนี้ได้แตกยังไงเกยพอดีไปปลาอีกนิดนึงนะปลานิดนึงเอาแซ่บอีหลีว่ะว่าเป็นหิวเขาเด้ก็แซ่บอีหลีอากาศมันนี่เอาครับเพียงฝนสิตกเลยเนาะร้อนมากินส้มตำบ้านสวนกับปลาตุ่มด้วยจ้ะ
ได้บาดนี่ แล้วบัดแล้วพี่น้องพุ่นน่ะเทใส่ถาดเลยตำบักหุ่งมันต้องตำใส่ถาดนี่แซ่บ สมตำถาดครับ ส้มตำถาดข้าวปุ้นปลาตุ่มลวกน้ำร้อนเลยเด้นี่ลวกน้ำร้อนแล้วไม่กินกับเนาะเศร้าใส่กากมันนี่ตำบักหุ่งเฮ็ดจังไดสิเหลือจัดสถาน ปลาดุกย่าง บัด ปลาดุกย่าง นี่พักนี่บัดนี้พักเต็มมัน พักมาแล้วเด้อครับบาดนี่ พักเต็มกระจาดคือเกาเบิ้งนี่ก็สดคักบักคักด้วยปุ่นผักกาดขาวเนาะต้นหอมผักชีลาวมะเขือ ครับเพราะ ผักกาดแซ่ผักกาดไอ้บ่แซ่ผักกาดยังก่อนผักกาดกวางตุงบ่ผักกาดของเต้ผักกาดของเต้นี่ล่ะจ้าเบิ่งสิกินต้นหอมกับอันตำมะฮุ่งบัดจ้าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่าหิวข้าวพร้อมกินแล้วเด้อครับบาดนี่ กินแล้วกิน เขา แล้ว เขาก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วคน เดี๋ นี้ ยวไปมกไอ้มกหยวกใส่หมูย้ายเฮ็ดไว้ หมกหยวกใส่หมูนะครับ หยวกใส่หมูอันนี้มกหยวกใส่หมูเปิดเบิ่งสัก หยวกก็อยืดสวนนี่แหละครับเดี๋ยวมื้อนี้สิตัดไปน้ำยังมื้อนี้ โอ้บ่แม่นหยวกปีคือหยวกปี ที่มื้อนี้ปีบ่ ปีใส่หมูค่ะมากินน้ำกันพี่น้องอันนี้มันก็แน่เป็นตาแซ่บเปิดอันมกหนึงก็เนาะห้ามกินได้หมดเนาะ เอาโอเคบัดนี้เดี๋ยวกินกันเด้อครับบัดนี้กินแล้วเด้อบาดนี่ มาในขั้นกินข้าวกินไปโอนอ่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะค โอ รับ น เด้อ ห่วยๆอยู่คุณไงคุณไงเดี๋ยวยุบเขาวงนะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วครับบาดนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันบาดนี้เพียงเด้ จับมาพี่น้องกินน้ำกัน ครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวข้าวเด้อครับเด้อมื้อนี้ลืมเอาขาตั้งกล่องมานำครับ น้องเขา ไม่ว่าสิเฮ็ดเมนูพิเศษจะเฝ้ากินหมดก่อนเด้อ แบ่งเลย เอาพี่น้องกินข้าวกันเด้อแค่นี้กันเด้อครับบัดนี้เดี๋ยวกินกำหงกัน มก